ใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่งานสอนงานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้การงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่ สร้างความจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู ประวัติส่วนตัว นายมนูชูอาจเกิดวันที่ 13 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2501 บิดามารดา นายปลดชูอาจ นางมณีชูอาจ เสียชีวิตแล้ว คู่สมรส นางประเทืองชูอาจ ครูชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันข้าราชการครูบำนาญที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 69 หมู่ 2 ตำบลโคกพุทราอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง นายมนูชูอาจและนางประเทืองชูอาจมีบุตรด้วยกัน 3 คน 1. นายวรพจน์ชูอาจสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทโซนี่เทคโนโลยีประเทศไทย 2. นายเมธาสิทธิ์ชูอาจกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตวิชาเอกคณิตศาสตร์ 3. นายพานุพงษ์ชูอาจกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยวิชาเอกประกอบการ ประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ณ โรงเรียนวัดโคกพุทราอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เมื่อปีพุทธศักราช 2511 สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7 ณ โรงเรียนวัดศรีขันธารามอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เมื่อปีพุทธศักราช 2514 สำเร็จการศึกษาระดับมศ. 3 ณ โรงเรียนโพธิ์ทอง จินดามณีอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เมื่อปีพุทธศักราช 2517 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษา ณ วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2519 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาชั้นสูง ณ วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2521 สำเร็จการศึกษาศาสตร์บัณฑิต ณ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจังหวัดนนทบุรีเมื่อปีพุทธศักราช 2527 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ 1. จม.จตุรภาพรมงกุฎไทย 2. ตม.ตริตาภรณ์มงกุฎไทย 3. ทม.
ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย 4. ทช. ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และ 5. รจพ. เหรียญจักรพรรดิมารา คติและคุณธรรมในการดำเนินชีวิต สตางค์ใช้ยังรู้จักหมด แต่น้ำใจอย่าให้หมดเหมือนสตางค์ ประวัติรับราชการ นายมนูชูอาจเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2522 ตำแหน่งครู2 ณ โรงเรียนวัดโพนรมิตร จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุในการปฏิบัติราชการทั้งสิ้น 39 ปี 7 เดือน 8 วัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นครูอบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดี มีความรู้ มีอนาคตที่สดใส เพื่อเป็นพื้นฐาน พัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้า ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ และภาคภูมิใจที่ได้พัฒนาคนให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม ความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนร่วมงาน และนักเรียนโรงเรียนวัดโพนรมิตร มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ความมีน้ำใจไมตรีของครูทุกท่านทำงานร่วมกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน อยู่ในสังคมที่ดี มีความรัก ความผูกพัน และความปรารถนาที่อยากให้สถานที่อันเป็นที่รักแห่งนี้ เป็นโรงเรียนที่ดี มีชื่อเสียงมากที่สุด ความรัก ความผูกพัน มิตรภาพ และความสุขที่เกิดขึ้นที่นี่ ผมไม่มีวันลืม และยังคงอยู่ในความทรงจำตลอดไป ประวัติส่วนตัว นางณัฐการ วงษ์สุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 23 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2501 บิดามารดา นายประยุทธ์ นางบุญพิง เรืองสมบูรณ์ เสียชีวิตแล้ว คู่สมรส นายประภาส วงษ์สุวรรณ อาชีพค้าขาย ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ณ โรงเรียนวัดสัปปะรดเทศ เมื่อปีพุทธศักราช 2514 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนสงวนหญิง ปีพุทธศักราช 2519 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต ณ วิทยาลัยครูนครปฐม เมื่อปีพุทธศักราช 2525 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับ ตช.ตริตาภรณ์ช้างเผือก คติและคุณธรรมในการดำเนินชีวิต ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์และอดทน ประวัติการรับราชการ วันที่ 16 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2524 โรงเรียนนิคมสร้างตนเองกระเสียวหนึ่ง ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 4 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2529 โรงเรียนวัดโพนรมิตร ตำบลดอนปรูอำเภอศรีประจันทร์ จังหวัดสุพรรณบุรี จนถึงปัจจุบัน
อายุราชการทั้งสิ้น 37 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ผลงานทางวิชาการทำให้ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ 2. ภูมิใจที่ได้มีโอกาสส่งเสริมการเรียนให้นักเรียนคนหนึ่งได้มีโอกาสเรียนจนจบระดับปริญญาตรีและมีหน้าที่การงานที่ดีมีความมั่นคงในชีวิตด้วยตัวของนักเรียนเอง ความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนร่วมงานและนักเรียนโรงเรียนวัดโพนฤมิตรความรู้สึกมีทั้งบวกทั้งลบบางครั้งอบอุ่นบางครั้งเจ็บปวดแต่ก็จะเก็บเอาแต่ความทรงจำที่ดีๆไว้ว่าตลอดเวลา 32 ปี ครูนักเรียนที่นี่เป็นคนดีมีน้ำใจเป็นส่วนใหญ่หากครูได้กระทำความผิดพลาดบกพร่องและล่วงเกินท่านทั้งหลายด้วยกายวาจาใจทั้งโดยเจตนาและไม่ได้เจตนาขอโปรดให้อภัยแก่ครูด้วยประวัติส่วนตัวนางรำดวนจันทวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 7 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2501 บิดามารดานายจรนางไซศรีเมืองอาชีพทำนาคู่สมรสนายสุรพลจันทวงศ์ข้าราชการบำนาญประกอบธุรกิจส่วนตัวซื้อขายรถยนต์มือสองเสียชีวิตแล้วนางรำดวนและนายสุรพลจันทวงศ์มีบุตรด้วยกัน2 คนคือ 1. นางสาวลภาภักดิ์จันทวงศ์ปัจจุบันรับราชการครูณโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย 2. นายจักรินทร์จันทวงศ์ประกอบธุรกิจส่วนตัวปัจจุบันเสียชีวิตแล้วประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 เมื่อปีพุทธศักราช 2507 ถึงปีพุทธศักราช 2511 ณ โรงเรียนวัดบันไดทองสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 ถึงระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2511 ถึงปีพุทธศักราช 2518 ณ โรงเรียนอำนวยเวศสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2519 ถึงปีพุทธศักราช 2520 ณ วิทยาลัยครูนครปฐมสำเร็จการศึกษาระดับศึกษาศาสตร์บัณฑิตเมื่อปีพุทธศักราช 2535 ณ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ 1. ตม.ปริราภรณ์มงกุฎไทยเมื่อวันที่ 5 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2533 2. ทม.ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทยเมื่อวันที่ 5 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2541 3. ทช.ทวีติยาภรณ์ช้างเผือกเมื่อวันที่ 5 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2546
และ 4. รจพ.เหรียญจักรพรรดิมารา เมื่อวันที่ 5 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2548 ประวัติการรับราชการ เมื่อปีพุทธศักราช 2521 บรรจุเข้ารับราชการที่โรงเรียนบ้านทับหลวง อำเภอสามชุกเดิม ปัจจุบันอำเภอหนองยะไซ จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2523 ตำแหน่งครู 1 โรงเรียนวัดห้วยสุวรรณวนาราม อำเภอศรีประจันทร์ จังหวัดสุพรรณบุรี และปีพุทธศักราช 2530 ตำแหน่งอาจารย์ 2 โรงเรียนวัดโพนรมิตร จนถึงปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษคติและคุณธรรมในการดำเนินชีวิตทำวันนี้ให้ดีที่สุดผลงานที่ภาคภูมิใจวันแรกที่เริ่มรับราชการครูก็มีความภูมิใจมากที่ได้มาประกอบอาชีพนี้เพราะหนีความลำบากจากการทำนาจึงได้ตั้งใจทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุดผลงานที่ภาคภูมิใจปีพุทธศักราช 2537 ได้รับรางวัลที่ 1 ประเภทครูสอนคณิตศาสตร์ดีเด่นกลุ่มโรงเรียนวังน้ำซับดอนปรู 2. ได้รับรางวัลที่ 3 ประเภทครูสอนคณิตศาสตร์ดีเด่นจากสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอศรีประจันทร์ปีพุทธศักราช 2540 2541 และพุทธศักราช 2542 ได้รับรางวัลห้องเรียนมาตรฐานระดับประถมศึกษาประเภทรังเลิศจากสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรีปีพุทธศักราช 2544 ผ่านการประเมินเป็นห้องเรียนมาตรฐานเชิญชวนชมจุดเด่นในการพัฒนาคือโจทย์ปัญหาพาสนุก 3 ปีพุทธศักราช 2551 และปีพุทธศักราช 2552 ได้รับการคัดเลือกเป็นครูวิทยาศาสตร์ดีเด่นระดับประถมศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 อายุราชการทั้งสิ้น 40 ปี 2 เดือน 3 วันความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนร่วมงานนักเรียนโรงเรียนวัดโพนรมิตรรู้สึกผูกพันกับเพื่อนร่วมงานและนักเรียนที่ได้สอนกันตั้งแต่รุ่นพ่อแม่มาถึงรุ่นลูกเป็นเวลานาน30 กว่าปีอยู่โรงเรียนแห่งนี้เปรียบเหมือนเป็นบ้านเกิดผ่านทั้งเรื่องทุกข์และเรื่องสุขอยากจะบอกว่ารักคิดถึงเพื่อนร่วมงานทุกคนนักเรียนทุกคนรวมทั้งโรงเรียนแห่งนี้ตลอดจนผู้ปกครองทุกท่าน